เรื่องราวของชายหนุ่มบุตรเศรษฐีได้ฟังธรรมแล้วศรัทธาเลยออกบวชแต่ด้วยกรรมเก่าทำให้ท่านตาบอดทั้งสองข้างแม้ดวงตาจะแตกไปแต่กิเลสนั้นก็ได้มอดไปด้วยจึงบรรลุอรหันต์เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในพระจักกุบาลผู้ยอมสละดวงตาเพื่อบรรลุอรหันต์ค่ะในสมัยพุทธกาลณกรุงสาวัตถีมีเศรษฐีผู้หนึ่งนามว่ามหาสุวรรณได้แต่งงานอยู่กินกับภรรยามาเป็นเวลานานแล้วแต่ก็ยังไม่มีบุตรวันหนึ่งท่านเศรษฐีจึงได้ทำการอธิษฐานเพื่อขอประทานบุตรไว้สืบสกุลไม่นานนักภรรยาของท่านเศรษฐีได้ตั้งครรภ์และเมื่อครบกำหนดก็ได้คลอดบุตรชายและตั้งนามบุตรนั้นว่ามหาปาละและในเวลาต่อมาไม่นานท่านเศรษฐีก็ได้บุตรชายอีกคนหนึ่งจึงตั้งชื่อว่าจุลปาละเรียกได้ว่าได้ลูกชายมาถึง2 คนสมใจท่านเศรษฐีเลยค่ะท่านเศรษฐีเลี้ยงดูมหาปาละและจุลปาละเป็นอย่างดีจนกระทั่ง2 คนได้เติบโตเข้าสู่วัยหนุ่มท่านเศรษฐีและภรรยาก็ถึงแก่กรรมทั้ง2 พี่น้องช่วยกันดูแลกิจการและสมบัติของครอบครัวต่อไปในช่วงเวลานั้นเขตกรุงสาวัตถีพระพุทธศาสนาประดิษฐานรุ่งเรืองมีวัดใหญ่อยู่2 วัดคือวัดพระเชตวันมหาวิหารของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีและวัดบุพารามของนางวิสาขาวันหนึ่งมหาปาละได้เห็นผู้คนถือเครื่องสักการะบูชาไปวัดมีของหอมและดอกไม้เป็นต้นจึงถามกับหญิงนางหนึ่งว่าท่านจะไปไหนกันหรือหญิงผู้นั้นจึงตอบว่าไปฟังธรรมมหาปาละก็ได้คิดว่าผู้คนไปฟังธรรมกันมากมายเช่นนี้เสมอแต่เราไม่เคยไปเลยงั้นเราจะไปบ้างเมื่อมหาปาละได้ไปถึงวัดก็ถวายบังคมพระพุทธเจ้าแล้วนั่งอยู่รวมกับผู้คนที่มาฟังธรรมและในวันนั้นพระพุทธเจ้าได้ทอดพระเนตรอุปนิสัยและจิตของมหาปาละแล้วพบว่าเป็นบุคคลที่สามารถบรรลุธรรมได้จึงได้ตัดเริ่มจากอนุปุพพิกถาคือทรงพรรณนาเรื่องทานศีลสวรรค์โทษความเลวทรามและความเศร้าหมองแห่งกามทั้งหลายและอานิสงส์ในเนกขัมมะคือความออกจากกามหมายถึงการออกบวชเป็นพระนั่นเองเมื่อมหาปาละได้สดับฟังธรรมนั้นแล้วจึงคิดว่าบุตรและธิดาก็ดีโภคสมบัติก็ดีย่อมไปตามผู้ไปสู่ปรโลกหาได้ไม่แม้สรีระร่างกายก็ไปกับตัวไม่ได้จะมีประโยชน์อะไรของเราด้วยการอยู่ครองเรือนเราจักบวชเมื่อบรรดาผู้คนที่ฟังธรรมทั้งหลายได้กลับไปแล้วมหาปาละจึงเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าทูลขออุปสมบทพระพุทธองค์ตรัสถามว่าเธอไม่มีญาติที่จะต้องบอกลาหรือมหาปาละทูลว่ายังมีน้องชายอยู่คนหนึ่งพระเจ้าข้าพระพุทธองค์จึงตรัสว่าถ้าเช่นนั้นเธอจงไปกล่าวอำลาเขาก่อนเถิดมหาปาละรับคำและกลับไปยังเรือนเมื่อกลับมาถึงเรือนมหาปาละได้เรียกน้องชายมาเพื่อมอบกิจการและทรัพย์สินให้และกล่าวว่าพี่จักออกบวชเจ้าจงดูทรัพย์สินของครอบครัวเถิดแต่จุลปาละน้องชายกล่าวทัดทานไว้ว่าท่านพี่อยู่ครองเรือนก็สามารถทำบุญได้ทุกวันแต่มหาปาละกล่าวว่าธรรมที่พระพุทธเจ้าเทศนานั้นละเมียดสุขุมไม่สามารถบำเพ็ญให้บริสุทธิ์ในขณะครองเรือนได้จุลปาละจึงกล่าวห้ามต่อไปว่าถ้าเช่นนั้นท่านพี่ค่อยบวชเมื่อตอนแก่เถิดแต่มหาปาละก็ปฏิเสธแล้วบอกว่าบวชเมื่อแก่แล้วจะประพฤติพรหมจรรย์ให้ดีได้อย่างไรสมณกิจเหมาะแก่ผู้ที่มีกำลังวังชาดีอาจทำให้ปฏิบัติได้ดีกว่าและที่พี่กลับมานั้นเพื่อแจ้งแก่เจ้าว่าจักบวชเท่านั้นเมื่อจุลปาละได้ฟังพี่ชายยืนยันหนักแน่นก็อึ้งไปไม่สามารถทัดทานได้อีกแล้วมหาปาละก็กลับไปอุปสมบทเวลาผ่านไปพระมหาปาละได้ออกบวชมาจนถึง5 พรรษาก็ปรารถนาจะอยู่ป่าเพื่อบำเพ็ญสมณธรรมจึงได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ทูลถามว่าธุระในศาสนามีอะไรบ้างพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่ามีเพียง2 ประการคือคันธะธุระคือการศึกษาเล่าเรียนธรรมวินัยตามสมควรแก่สติปัญญาของตนแล้วกล่าวต่อกันไปส่วนวิปัสสนาธุระคือการพิจารณาสังขารโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตาจนสามารถบรรลุอรหัตผลพ
ระมหาปาระทูลว่าอยากตั้งใจวิปัสสนาธุระแล้วพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสบอกกรรมฐานตั้งแต่ต้นจนตลอดให้แก่พระมหาปาระแล้วพระมหาปาระก็ทูลลาพระพุทธองค์ออกธุดงค์ไปพร้อมภิกษุอื่นรวม60 รูปจนมาถึงชายแดนหมู่บ้านหนึ่งชาวบ้านเห็นเหล่าภิกษุทั้งหลายดูสงบน่าเลื่อมใสจึงนิมนต์ให้นั่งบนอาสนะที่จัดไว้และถวายภัตตาหารเมื่อเหล่าภิกษุฉันภัตตาหารแล้วชาวบ้านจึงถามว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะไปที่ใดขอรับพระมหาปาระและเหล่าภิกษุตอบว่าจะไปที่ผาสุกชาวบ้านได้ฟังก็ทราบว่าเหล่าภิกษุกำลังหาเสนาสนะจำพรรษาจึงกล่าวอาราธนาให้จำพรรษาที่หมู่บ้านนี้ตลอดพรรษาเหล่าภิกษุก็รับนิมนต์ชาวบ้านจึงจัดเตรียมที่พักถวายพร้อมนิมนต์ให้พวกท่านไปรับบิณฑบาตในหมู่บ้านเป็นประจำในครั้งนั้นมีหมอประจำหมู่บ้านคนหนึ่งได้เข้าไปหาพระมหาปาระและเหล่าภิกษุและประวารณาตัวว่ากระผมขอเป็นหมอที่ดูแลประจำพวกท่านหากพวกท่านอาพาธหรือเกิดความไม่ผาสุกใดๆโปรดบอกกระผมจะปรุงยารักษาถวายโดยไม่คิดค่ารักษาใดๆขอรับเหล่าภิกษุจำพรรษาหน้าหมู่บ้านนั้นจนเมื่อวันเข้าพรรษามาถึงพระมหาปาระและเหล่าภิกษุได้มาประชุมกันแล้วพระมหาปาระก็กล่าวว่าพระพุทธเจ้าทรงไม่โปรดผู้ที่วางตนประมาทเพราะความประมาทเป็นทางแห่งอบายภูมิและตัวท่านจะขออยู่ด้วยอิริยาบถทั้ง3คือยืนเดินและนั่งเท่านั้นจะเว้นอิริยาบถนอนตลอดพรรษาแล้วพระมหาปาระก็ปฏิบัติตามนั้น1 เดือนผ่านไปจากการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดโรคตาก็ได้เกิดขึ้นแก่พระมหาปาระมีน้ำตาไหลพรากออกจากตาของท่านตลอดเวลาภิกษุทั้งหลายเมื่อเห็นอาการของพระมหาปาระเป็นเช่นนั้นก็รีบไปตามหมอในหมู่บ้านที่ปวารณาตนเอาไว้มารักษาหมอก็รีบเข้าไปในกุฏิตรวจดูอาการแล้วก็รีบปรุงยาถวายแล้วบอกพระมหาปาระว่ายานี้ขอให้พระคุณเจ้านอนหยอดอย่างสม่ำเสมอทุกวันจากนั้นอาการจะดีขึ้นเมื่อพระมหาปาระได้ยาจากหมอมาแล้วก็หยอดตาทุกวันตามที่หมอบอกแต่ว่าท่านไม่ได้นอนหยอดตาเนื่องจากได้ตั้งจิตปฏิบัติยกเว้นจากการนอนตลอดพรรษาทำให้ยานั้นไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรทั้งที่ยาที่หมอจัดให้เป็นยาดีที่เคยรักษาคนหายมาแล้วนักต่อนักเพียงแค่หยอดครั้งเดียวเวลาผ่านไปหมอก็ประหลาดใจมากเมื่อพบพระมหาปาระแล้วเห็นอาการของท่านไม่ดีขึ้นเลยจึงแอบไปเฝ้าดูก็พบว่าท่านปฏิบัติอิริยาบถนั่งเดินยืนเท่านั้นไม่ยอมนอนแม้กระทั่งนอนเพื่อใช้ยาหยอดตาจึงทำให้ยานั้นไม่สามารถรักษาได้ผลดีเช่นเดิมหมอจึงได้เข้าไปหาพระมหาปาระแล้วบอกท่านว่ายาของกระผมหากท่านใช้วิธีนอนแล้วหยอดตาเพียงครั้งหรือ2 ครั้งก็จะหายเป็นปกติแต่หากพระคุณเจ้าไม่ได้ร่วมมือในการรักษาโดยการนอนหยอดตาอย่างที่กระผมบอกขอพระคุณเจ้าได้โปรดอย่าบอกใครว่ากระผมเป็นผู้รักษาท่านเพราะชาวบ้านจะไม่เชื่อถือว่ากระผมรักษาคนให้หายเป็นปกติได้จากนั้นหมอก็เดินหันหลังจากไปแม้จะถูกหมอบอกเลิกการรักษาแต่พระมหาปาระก็ยังปฏิบัติกิจของสงฆ์ตามปกติในคืนหนึ่งขณะที่พระมหาปาระกำลังพิจารณาธรรมอยู่ในกุฏิว่าแม้หมอจะเลิกรักษาแม้เราต้องสูญเสียดวงตาแต่เราจะปฏิบัติตามที่จิตตั้งมั่นเอาไว้และในคืนนั้นเองดวงตาของท่านได้มืดบอดลงพร้อมกับกิเลสที่ได้แตกดับลงไปพระมหาปาระได้บรรลุอรหันต์เป็นพระอรหันต์สุขวิปัสสกะหรือพระอรหันต์ในทางวิปัสสนาค่ะเช้าวันรุ่งขึ้นเหล่าภิกษุที่กำลังจะออกไปบิณฑบาตเห็นพระมหาปาระไม่ยอมออกมาจากกุฏิจึงได้เข้าไปหาท่านแล้วก็พบว่าพระมหาปาระตาบอดทั้ง2 ข้างเสียแล้วก็รู้สึกเศร้าสลดใจเป็นอันมากแล้วได้บอกกับพระมหาปาระว่าอย่าได้กังวลไปเลยพวกกระผมจะคอยดูแลท่านมิให้ต้องลำบากเองซึ่งเหล่าภิกษุก็ได้ปรนนิบัติดูแลท่านเป็นอย่างดีเมื่อพระมหาปาระตาบอดทั้ง2 ข้างแล้วชาวบ้านก็ได้เรียกท่านว่าพระจักขุบาลนับแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะพระจักขุบาลก็ยังปฏิบัติกิจของสงฆ์เรื่อยมาและให้โอวาทสั่งสอนภิกษุทั้งหลายจนบรรลุอรหัตผลในพรรษานั่นเองต่อมาเมื่อถึงเวลาออกพรรษา
เหล่าภิกษุก็จะกลับไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอย่างพระเชตวันมหาวิหารจึงเรียนพระจักกุบาลและชักชวนให้ท่านกลับไปพร้อมกันแต่พระจักกุบาลบอกไปว่าตัวท่านตาบอดเดินทางได้ลำบากไม่อยากให้ภิกษุทั้งหลายต้องลำบากและเดินทางล่าช้าจึงไม่ยอมเดินทางไปด้วยแต่ขอฝากกราบพระบาทพระพุทธองค์และได้ฝากข้อความแจ้งไปยังน้องชายของท่านให้หาคนมารับท่านกลับไปแล้วเหล่าภิกษุก็รับคำและออกเดินทางไประหว่างนี้พวกชาวบ้านก็หมุนเวียนมาดูแลอุปถากพระจักกุบาลแทนเมื่อเหล่าภิกษุมาถึงกรุงสาวัตถีก็ได้แจ้งแก่จุลปาละน้องชายของพระจักกุบาลให้ทราบทั้งสิ้นจุลปาละได้ฟังก็ร้องไห้เศร้าโศกเป็นอย่างยิ่งจึงบอกเหล่าภิกษุว่าจะให้หลานชายซึ่งเป็นวัยรุ่นหนุ่มนามว่าปาลิตะไปรับพระจักกุบาลแต่เหล่าภิกษุแนะนำจุลปาละว่าระหว่างทางค่อนข้างมีอันตรายควรให้ปาลิตะบวชเป็นสามเณรเสียก่อนแล้วค่อยออกเดินทางเมื่อเสร็จจากธุระครั้งนี้แล้วจึงค่อยสึกจุลปาละจึงให้ปาลิตะบรรพชาเป็นสามเณรและฝึกปฏิบัติกิริยาอยู่ประมาณ15 วันก็ออกเดินทางไปรับพระจักกุบาลเมื่อสามเณรปาลิตะมาถึงก็ถามชาวบ้านให้นำทางไปพบพระจักกุบาลเมื่อมาถึงกุฏิสามเณรปาลิตะก็เล่าเรื่องราวให้พระจักกุบาลได้ทราบหลังจากนั้นไม่กี่วันทั้งสองก็ได้ออกเดินทางเพื่อไปยังกรุงสาวัตถีการเดินทางนั้นจะค่อนข้างยากลำบากอยู่สักหน่อยสามเณรปาลิตะเป็นผู้เดินนำโดยจับปลายไม้เท้าเพื่อจูงพระจักกุบาลที่จับด้านหัวไม้เท้าให้เดินตามและต้องค่อยๆเดินทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างล่าช้าเดินทางมาได้สักระยะใกล้เขตเมืองสังกัตถะสามเณรปาลิตะก็ได้ยินเสียงหญิงสาวร้องเพลงพอได้ฟังสักครู่สามเณรปาลิตะก็เกิดจิตปฏิพัทธ์ต่อเสียงนั้นเนื่องจากไม่ได้บวชเพราะศรัทธาแต่บวชเพราะรับหน้าที่จึงบอกกับพระจักกุบาลว่าขอให้ท่านรออยู่ที่นี่ก่อนกระผมขอไปทำกิจธุระสักครู่แล้วสามเณรปาลิตะก็เดินออกไปดูยังต้นเสียงได้พบหญิงสาวผู้หนึ่งกำลังซักผ้าอยู่ริมแม่น้ำทั้งสองฝ่ายต่างก็พึงพอใจกันและกันฝ่ายพระจักกุบาลที่รออยู่ได้ยินเสียงหญิงสาวที่ร้องเพลงเงียบไปก็นึกรู้ว่าสามเณรปาลิตะนั้นคงเสพเมถุนกับหญิงสาวแล้วเป็นแน่สักพักเมื่อสามเณรปาลิตะเดินกลับมาแล้วบอกว่าไปกันเถิดขอรับกระผมเสร็จธุระแล้วพระจักกุบาลจึงบอกว่าสามเณรเธอกลายเป็นคนบาปไปแล้วหรือจงไปเสียเถิดฉันไม่อยากให้คนบาปเช่นเธอจับปลายไม้เท้าของฉันสามเณรปาลิตะได้ฟังก็เกิดความสลดสังเวชใจจึงเปลื้องจีวรออกแล้วห่มผ้าขาวแทนแล้วกล่าวว่าบัดนี้กระผมเป็นคฤหัสถ์แล้วออกเดินทางกันเถิดขอรับแต่พระจักกุบาลก็ยังปฏิเสธว่าอย่าเลยฉันไม่อยากร่วมทางกับเธอแม้ปาลิตะจะอ้อนวอนอย่างไรแต่พระจักกุบาลก็ไม่เปลี่ยนใจแม้จะบอกว่าหนทางนั้นมีแต่อันตรายและท่านเองก็ตาบอดพระจักกุบาลก็ยังคงยืนกรานเช่นเดิมปาลิตะก็เสียใจเป็นยิ่งนักแล้วเดินหายลับไปโดยที่พระจักกุบาลต้องคลำทางตามลำพังร้อนไปถึงท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์ผู้เป็นใหญ่บนสวงสวรรค์เกิดร้อนใจเมื่อแท่นบรรดุกำพลศิลาอาจร้อนและแข็งกระด้างจนทนอยู่ไม่ได้จนต้องตรวจดูลงมายังโลกมนุษย์เมื่อทราบเรื่องราวทั้งหมดก็เสด็จลงมาแล้วแปลงกายเป็นชาวบ้านคนเดินทางแล้วเดินไปหาพระจักกุบาลฝ่ายพระจักกุบาลได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินเข้ามาก็ถามไปว่านั่นใครชาวบ้านแปลงจึงกล่าวไปว่ากระผมเป็นคนเดินทางกำลังจะไปเมืองสาวัตถีพระคุณเจ้าจะไปที่แห่งใดขอรับพระจักกุบาลกล่าวว่าอาตมากำลังจะไปเมืองสาวัตถีเช่นกันชาวบ้านแปลงจึงบอกว่าถ้าเช่นนั้นนิมนต์ไปกับกระผมเถิดแต่พระจักกุบาลกล่าวว่าอาตมาเป็นคนตาบอดจะทำให้ท่านเดินทางล่าช้าลำบากเปล่าๆชาวบ้านแปลงกล่าวว่ากระผมไม่ได้มีกิจธุระรีบร้อนอันใดและหากพระคุณเจ้าไปด้วยกระผมก็ได้ทำบุญกิริยาวัตถุ10 ประการหนึ่งด้วยพระจักกุบาลได้ฟังก็คิดว่าชายผู้นี้เป็นสัตตบุรุษจึงยื่นปลายไม้เท้าให้เขาจูงเดินนำไปชั่วเวลาเพียงไม่นานนักชายผู้นั้นก็บอกว่า
ถึงเมืองสาวัตถีแล้วขอรับ พระจักกุบาลแปลกใจมากว่าทำไมถึงใช้เวลาเดินทางไวผิดปกติ จึงถามว่าทำไมถึงมาถึงเร็วนัก ชายผู้นั้นตอบว่ากระผมรู้ทางลัดที่ย่นระยะทางได้ขอรับ พระจักกุบาลจึงรู้ว่าท่านผู้นี้ไม่ใช่มนุษย์ แต่น่าจะเป็นเทพเทวดาเป็นแน่ แล้วชายผู้นั้นก็นำพระจักกุบาลไปยังศาลาที่จุลปาละได้สร้างไว้ แล้วบอกให้ท่านนั่งรอสักครู่ จากนั้นท้าวสักกะเทวราชได้แปลงร่างเป็นเพื่อนของจุลปาละ แล้วไปบอกจุลปาละว่าเห็นพระจักกุบาลมารออยู่ที่ศาลา จุลปาละจึงรีบไปยังศาลานั้นทันที เมื่อจุลปาละมาถึงพบว่าพระพี่ชายตาบอดทั้งสองข้างก็อดกลั้นน้ำตาไว้ไม่ได้ร้องไห้เสียใจเป็นอันมากร่ำลำพันว่าเพราะอย่างนี้ไงกระผมถึงไม่ยอมให้ท่านบวชแต่พระจักกุบาลกล่าวว่าเรื่องมันล่วงเลยมาแล้วอย่าคิดอะไรมากเลยจุลปาละจึงให้คนจัดกุฏิที่พักให้พระจักกุบาลและปลดปล่อยทาสในเรือน2 คนให้เป็นไทยแล้วให้บวชเพื่อคอยรับใช้พระจักกุบาลแล้วพระจักกุบาลก็ปฏิบัติสมณกิจเช่นเดิมเสมอมาวันหนึ่งหลังฝนหยุดตกพระจักกุบาลได้เดินจงกรมอยู่หน้ากุฏิแล้วได้เหยียบแมลงเล็กๆตายไปเป็นอันมากเมื่อท่านเดินจงกรมเสร็จแล้วภิกษุที่คอยรับใช้ก็มากวาดลานที่แมลงนั้นตายอยู่พอดีกับที่มีภิกษุหลายรูปจากต่างถิ่นกำลังเดินไปยังพระเชตวันมหาวิหารแล้วได้เดินผ่านมาจึงถามว่าเป็นที่จงกรมของใครพอทราบว่าเป็นของพระจักกุบาลจึงตำหนิกันว่ายามที่ท่านตาดีก็นอนหลับเสียมิทำอะไรตอนนี้ตาเสียมาทำเป็นตั้งใจเดินจงกรมทำให้สัตว์ตายเป็นอันมากหาประโยชน์อันใดมิได้แล้วภิกษุเหล่านั้นก็ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วกราบทูลเรื่องราวให้ทรงทราบพร้อมเหล่าสงฆ์ที่เฝ้าอยู่พระพุทธองค์ตรัสว่าท่านทั้งหลายได้เห็นพระจักกุบาลกำลังเหยียบสัตว์เหล่านั้นหรือภิกษุเหล่านั้นตอบว่าไม่ได้เห็นพระเจ้าค่ะพระพุทธองค์ตรัสว่าพวกท่านทั้งหลายไม่เห็นว่าพระจักกุบาลทำเช่นนั้นฉันใดพระจักกุบาลเองก็มองไม่เห็นสัตว์มีชีวิตเหล่านั้นฉันนั้นขึ้นชื่อว่าเจตนาอันเป็นเหตุให้ตายของพระอรหันต์ขีณาสพทั้งหลายย่อมไม่อาจมีได้เหล่าภิกษุได้ฟังก็เข้าใจแล้วทูลถามว่าเหตุไฉนพระอรหันต์เช่นพระจักกุบาลจึงกลายเป็นคนตาบอดเล่าเป็นเพราะเหตุการณ์อันใดพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธองค์จึงทรงตรัสเล่าถึงบุพกรรมของพระจักกุบาลให้เหล่าภิกษุได้ฟังว่าในอดีตชาตินั้นณกรุงพาราณสีมีหมอยาผู้หนึ่งเที่ยวรักษาคนไข้ตามนิคมต่างๆต่อมาหมอได้พบกับหญิงผู้มีตามืดมัวคนหนึ่งขอให้หมอช่วยรักษาให้หมอถามว่าหากรักษาหายแล้วจะมอบสิ่งใดตอบแทนตนหญิงผู้นั้นบอกว่าตนและบุตรธิดาจะยินยอมเป็นทาสของหมอได้ฟังก็ตกลงและปรุงยารักษาหญิงนั้นเป็นยาหยอดตาและเมื่อหญิงนั้นได้หยอดตาเพียงครั้งเดียวก็หายขาดจากอาการตามืดมัวแต่พอหายแล้วหญิงคู่นั้นเกิดบิดพริ้วไม่รักษาคำพูดไม่ยอมเป็นทาสของหมอเมื่อหมอยาถามถึงกลับบอกว่าจริงๆแล้วตาของเธอเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่พอหยอดตาของหมอไปกลับเจ็บปวดกว่าเดิมอีกพอหมอได้ฟังแบบนั้นก็รู้ได้ทันทีว่าหญิงนั้นกลับกรอกเล่นไม่ซื่อเสียแล้วจึงกลับไปปรุงยาขนาดหนึ่งขึ้นมามีฤทธิ์ทำให้ตาบอดได้ทันทีแล้วนำไปให้หญิงนั้นที่บ้านแล้วบอกว่าท่านบอกว่าตาเจ็บมากกว่าเดิมข้าจึงปรุงยามาให้เพิ่มจงหยอดเสียเถิดเพื่อตบตาหมอว่าตายังเจ็บอยู่หญิงนั้นจึงหยอดตาโดยไม่คิดว่าเป็นอะไรปรากฏว่ายานั้นส่งผลให้นางตาบอดทันทีพระพุทธเจ้าตรัสต่อไปว่าภิกษุทั้งหลายหมอคนนั้นก็ได้มาเกิดเป็นพระจักกุบาลนี้เองอันกรรมทั้งหลายที่เราทำในการก่อนได้ติดตามเราตลอดเวลาเมื่อได้โอกาสก็ส่งผลนั้นให้เกิดขึ้นเสมือนล้อเกวียนหมุนตามรอยเท้าโคเหล่าภิกษุก็เข้าใจธรรมนั้นโดยทั่วกันและนี่ก็คือเรื่องราวของพระจักกุบาลค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องที่เรานำมาเล่าให้ฟังกันถ้ามีเนื้อหาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เทพแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ